สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชูก้าวันนี้แอดมีซีรีส์จีนโรแมนติกคอมเมดี้มาฝากกันค่ะกับเรื่องเมื่อบอสของฉันกลายเป็นหมูน้อยซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประธานบริษัทหล่อเนียบเจ้าระเบียบกับสาวน้อยหน้าใสสุดน่ารักซึ่งทุกหลัง6 โมงเย็นบอสจะกลายร่างเป็นหมูน้อยแต่สาเหตุเพราะอะไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะหยางเสี่ยวจูหรือนางเอกของเรื่องนี้วันนี้เธอไปทำงานสายเมื่อหัวหน้าสั่งให้เธอไปปริ้นเอกสารเพื่อเตรียมเอกสารสำหรับเข้าประชุมในวันนี้เธอก็ต่อว่าหัวหน้าว่าทำเองไม่เป็นหรือไงทำให้หัวหน้าปวดหัวกับลูกน้องอย่างเธอมากถึงขั้นเป็นลมหมดสติไปทำให้เมื่อบอสจูเสี่ยวหยางหรือพระเอกของเรื่องนี้ออกมาตามคนเตรียมเอกสารสำหรับหัวข้อในประชุมวันนี้เห็นหัวหน้านางเอกเป็นลมไปจึงสั่งให้นางเอกรับผิดชอบงานทั้งหมดของหัวหน้าในวันนี้แทนเพราะเธอเป็นคนก่อเรื่องนางเอกจึงต้องเตรียมสไลด์และเอกสารต่างๆแทนหัวหน้าแต่สไลด์ที่ต้องใช้มีการแก้ไขเป็น10 รอบทำให้เธองงไม่รู้ว่าต้องใช้ไฟล์อันไหนกันแน่เมื่อถูกพระเอกเล่นงานเข้าเธอจึงกดสุ่มมั่วๆส่งไปให้เขาในตอนแรกการประชุมทุกอย่างก็ดูราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีแต่เมื่อพระเอกพรีเซนต์งานไปถึงหน้าสุดท้ายบนสไลด์กลับเขียนว่าบอสสั่งให้ฉันเอาไฟล์แรกไปนำเสนอทำให้พระเอกรู้สึกอับอายมากเพราะเขาเป็นคนทำงานเนียบทุกอย่างต้องเป๊ะทำให้การนำเสนอโปรเจกต์ในวันนี้เกือบเสียออเดอร์จากลูกค้ารายใหญ่ไปแต่โชคดีที่พระเอกเก่งและฉลาดมากจึงสามารถกู้วิกฤตในครั้งนี้ให้ผ่านพ้นไปได้จนเวลาล่วงเลยไปถึงค่ำเขาก็ไปตำหนินางเอกที่ทำงานไม่เป็นมืออาชีพและต่อว่าเธอโง่เหมือนหมูก็ยังไม่น่าสงสารเท่าโง่แล้วไม่รู้จักพัฒนาก่อนจะได้ยินเสียงนาฬิกาดังเตือนขึ้นเป็นเวลา6 โมงครึ่งจึงรีบวิ่งออกไปจากห้องทันทีพร้อมตะโกนกลับมาว่าเขาไล่เธอออกพระเอกรีบวิ่งไปเข้าห้องน้ำจากนั้นก็ปุ้งกลายร่างเป็นหมูน้อยตัวหนึ่งทันทีก่อนนางเอกที่เพิ่งถูกไล่ออกจะเดินมาเข้าห้องน้ำพร้อมบ่นต่อว่าบอสปากร้ายอย่างพระเอกออกมาชุดใหญ่ทำให้พระเอกที่กลายร่างเป็นหมูน้อยรู้สึกกังวลกลัวนางเอกจะเข้ามาเห็นเขาในสภาพนี้จึงเผลอส่งเสียงพึมพำออกมาทำให้นางเอกได้ยินจึงเดินตามเสียงนั้นไปก็พบว่ามีหมูน้อยน่ารักตัวหนึ่งอยู่ในห้องน้ำแถมยังมีเสื้อผ้าของพระเอกหล่นอยู่ใกล้ๆอีกนางเอกจึงอุ้มมันขึ้นมาพร้อมพามันกลับบ้านไปด้วยแถมยังอาบน้ำให้มันอีกและพามันเข้านอนด้วยจนกระทั่งตื่นเช้าขึ้นมาเธอก็ต้องตกใจเมื่อเห็นพระเอกบอสปากร้ายมานอนอยู่บนเตียงข้างๆเธอนางเอกกรีดออกมาด้วยความตกใจพระเอกจึงรีบเอามือปิดปากเธอเอาไว้ทำให้รูมเมทของเธอตกใจรีบตะโกนถามว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่านางเอกจึงรีบแก้ตัวว่าเธอฝันร้ายพร้อมบอกให้สุยรูมเมทและเพื่อนร่วมงานของเธอรีบแต่งตัวไปทำงานก่อนเธอจะพุ่งเป้ามาที่พระเอกสงสัยว่าเขามาอยู่ในห้องของเธอบนเตียงของเธอแถมยังไม่ใส่เสื้อผ้าอีกได้ยังไงพระเอกจึงบอกว่าวันนี้เขามีประชุมด่วนในตอนเช้าหากประชุมเสร็จแล้วเขาจะอธิบายทุกอย่างให้เธอฟังพร้อมสั่งให้นางเอกหาชุดให้เขาใส่ไปทำงานด้วยจากนั้นทั้งสองคนก็ออกไปทำงานพร้อมกันเมื่อไปถึงที่ทำงานเพื่อนร่วมงานก็บอกว่าตอนนี้ทั้งบริษัทกำลังซุบซิบเรื่องเธอกับพระเอกว่าแอบแซบกันอยู่เพราะเมื่อวานมีคนเห็นกางเกงพระเอกหล่นอยู่ในห้องน้ำหญิงแถมยังมีคนเห็นนางเอกทำตัวลับๆล่อๆออกจากห้องน้ำไปด้วยไม่พอเช้านี้ทั้งสองคนยังมาทำงานด้วยกันอีกทำให้นางเอกถึงกับพูดไม่ออกจากนั้นพระเอกก็เลื่อนตำแหน่งให้นางเอกไปเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของเขาอย่างกระทันหันเพราะคิดว่าเธอรู้ความลับการกลายเป็นหมู่ของเขาแล้วจึงไม่อยากให้เธอคลาดสายตาไปไหนพร้อมสั่งงานด้านกฎหมายให้เธอทำด้วยทำให้นางเอกต้องไปถามผู้ช่วยคนเก่าของพระเอกเรื่องงานพร้อมถามปกติตอนกลางคืนพระเอกเป็นคนยังไงทำให้อดีตผู้ช่วยเข้าใจผิดพร้อมต่อว่านางเอกว่าเธอคิดใช้ไต่เต้าเพื่อให้ได้งานที่ดีทำให้นางเอกที่ตั้งตัวไม่ทันกับเรื่องแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นจึงได้แต่พูดไม่ออกก่อนพระเอกจะเรียกเธอเข้าไปพบและต่อว่าเธอเอาเรื่องงานที่เขาสั่งไปทำคนอื่นทำไมที่สำคัญอดีตผู้ช่วยเขานั้นยังขอลาออกทันทีพร้อมเอาความลับบริษัทไปบอกให้คู่แข่งรู้อีกรวมทั้งเรื่องข่าวลือที่เกิดขึ้นระหว่างเขากับเธอด้วยพร้อมว่าเธอคิดจะจับเขามันไม่ง่ายหรอกนางเอกจึงหมดความอดทนเพราะเธอยังไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่างแต่กลับถูกทุกคนต่อว่าคิดเองเองไปหมดและโทษเธอจึงถามเขากลับไปว่าคนที่บุกรุกห้องนอนของเธอในสภาพเปลือยเปล่าเมื่อคืนคือเขาต่างหากเธอควรจะถามเขาว่าเขามีจุดประสงค์อะไรกันแน่และเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ว่าเธอไม่ได้คิดจะจับเขาอย่างข่าวลือที่เกิดขึ้นในตอนนี้เธอก็จะไปบอกความจริงให้ทุกคนรู้พระเอกจึงขวางเธอเอาไว้พร้อมขู่เธอห้ามบอกเรื่องเมื่อคืนให้ใครรู้เด็ดขาดว่าเกิดอะไรขึ้นไม่อย่างนั้นแต่เขายังพูดไม่ทันจบก็ปุ้งกลายร่างเป็นหมูน้อยอีกทันทีทำให้นางเอกจับได้และรู้ความลับของเขา
เธอจึงอุ้มเขามาวางไว้บนโต๊ะพร้อมบอกว่าจะช่วยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับให้แลกกับกฎ3ข้อนั่นคือห้ามขึ้นเสียงใส่เธอห้ามด่าเวลาเธอทำงานผิดแต่ให้กำลังใจเธอแทนถ้าทำดีก็ให้ชมรวมทั้งขึ้นเงินเดือนให้เธอด้วยสำหรับตำแหน่งใหม่ก่อนจะพาเขากลับบ้านในร่างหมูน้อยไปด้วยในระหว่างที่ทานข้าวเย็นด้วยกันทั้งนางเอกซุยและพระเอกซุยก็ได้เล่าข่าวลือเกี่ยวกับพระเอกให้นางเอกฟังว่าเขากิ๊กกันกับประธานของบริษัทหนึ่งอยู่พร้อมบอกให้เธอระวังเขาเอาไว้ด้วยกลัวเขาจะมาหลอกกินตับเธอพร้อมเล่าสถานการณ์ปัจจุบันของบริษัทให้ฟังว่าตอนนี้กิจการไม่ค่อยดีนักยอดขายต่ำไม่แน่ไม่นานบริษัทอาจไปไม่รอดพร้อมเสนอไอเดียที่เธอคิดเกี่ยวกับโปรดักต์ใหม่ขึ้นหากได้มีโอกาสนำเสนอไอเดียนี้ต่อพระเอกเธอคิดว่ามันต้องช่วยให้บริษัทผ่านวิกฤตไปได้แน่เช้าวันต่อมาพระเอกจึงนำไอเดียของซุยไปเสนอต่อที่ประชุมซึ่งทำให้ทุกคนพอใจมากแต่นางเอกกลับไม่พอใจเพราะคิดว่าพระเอกขโมยไอเดียเพื่อนของเธอไปพร้อมขอตัดขาดต่อจากนี้ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกันอีกก่อนจะแวะไปหาซุยตั้งใจจะไปปลอบใจเธอแต่กลับกลายเป็นว่าซุยได้เลื่อนตำแหน่งย้ายไปอยู่แผนกใหม่ตามที่เธอต้องการทั้งที่เธอเพิ่งบ่นเรื่องนี้ให้นางเอกฟังไปเมื่อคืนนี้เองจึงขอบคุณนางเอกเพราะคิดว่าเธอช่วยพูดกับพระเอกให้ตกตอนเย็นวันนั้นแม่ของพระเอกนัดนางเอกให้ไปเจอที่ภัตตาคารแห่งหนึ่งพร้อมให้เงินเธอก้อนโตเพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลพระเอกพร้อมขอให้เธออย่าไปจากเขาก่อนจะเล่าต้นกำเนิดคำสาปที่ทำให้พระเอกกลายร่างเป็นหมูน้อยให้เธอฟังเมื่อในอดีตพ่อของพระเอกนั้นเคยเป็นมือเชือดอันดับหนึ่งมาก่อนมีอาชีพเป็นมือสังหารนักแร่เนื้อหมูขายทำให้เขาต้องฆ่าหมูเป็นจำนวนมากทำให้หมูต่างดาวตัวหนึ่งโกรธมากจึงสาปแช่งลูกของพวกเขาคือพระเอกเอาไว้เพื่อเป็นการลงโทษที่พ่อของพระเอกทำบาปหนักโดยพระเอกจะกลายร่างเป็นหมูทุก1 ทุ่มและจะกลับมาเป็นคนอีกครั้งเมื่อถึงตอนเช้าและหากอยากให้คำสาปหายไปตลอดกาลไม่กลายร่างเป็นหมูอีกเขาต้องตามหารักแท้ให้เจอและได้รับจุมพิษจากรักแท้คำสาปก็จะหายไปแต่หากเขาทำภารกิจไม่สำเร็จก่อนอายุ27เขาก็จะกลายเป็นหมูไปตลอดกาลจึงอยากให้นางเอกลองให้โอกาสพระเอกดูสักครั้งลองคบกับเขาดูเพราะอยากช่วยให้ลูกชายเพียงคนเดียวได้ใช้ชีวิตปกติและมีความสุขลงเอยกับใครสักคนที่เขารักพร้อมนำหมูน้อยมอบกลับให้นางเอกไปดูแลตามเดิมเพราะรู้มาว่าพวกเขาเพิ่งเข้าใจผิดทะเลาะกันมานางเอกจึงนำตัวพระเอกกลับบ้านไปด้วยเมื่อกลับถึงบ้านคู่มั่นในวัยเด็กที่พ่อแม่จัดแจงเอาไว้ให้ก็รอเธออยู่ที่บ้านแล้วเพราะเขาบังเอิญแวะมาทำงานแถวนี้พอดีจึงแวะมาหาจากนั้นทุกคนก็นั่งดื่มด้วยกันก่อนจะแยกกันไปนอนคืนนี้นางเอกจึงต้องพาพระเอกนอนข้างนอกเมื่อคู่มั่นนางเอกตื่นมาเจอก็คิดว่าเขารบกวนการนอนของเธอจึงจับไปยัดใส่กระเป๋ากางเกงเอาไว้ทำให้พระเอกถูกขังไว้ด้านนอกพอถึงรุ่งเช้าเขาจึงเคาะประตูเสียงดังโวยวายให้นางเอกไปเปิดประตูให้ทำให้ทุกคนตื่นกันหมดเห็นพระเอกอยู่ในสภาพเปลือยท่อนบนจึงพากันตกใจนางเอกจึงรีบอธิบายให้ทุกคนฟังว่าเรื่องมันไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคิดทำให้คู่มั่นของนางเอกไม่พอใจไม่ชอบพระเอกสุดๆเพราะเขาทั้งหุ่นดีหล่อรวยกว่าตัวเขาเองมากๆจึงรีบทำคะแนนชวนนางเอกไปออกเดทกันพระเอกจึงอ้างว่านางเอกต้องทำOTทั้งสองคนจึงเถียงกันไปมาสุดท้ายก็ต้องยอมให้พระเอกไปด้วยคู่มั่นนางเอกพาทุกคนไปเที่ยวที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งแต่พระเอกกลับมองว่ามันดูหลอนๆน่ากลัวแปลกๆเพราะมีแต่ของเก่าเต็มไปหมดไม่พอนางเอกยังแกล้งคู่มั่นเธอเล่นอีกทำให้เขากลัวจนเพ่นหนีไปก่อนเมื่อได้อยู่กันตามลำพังนางเอกเห็นพระเอกเหม่อจึงแนะนำให้เขาลองกลับไปหาแฟนเก่าคนที่เขาไม่เคยลืมไปจากใจดูเผื่อเธออาจจะเป็นรักแท้ที่เขาตามหาก็ได้แต่เขาก็ไม่กล้าระหว่างที่นั่งคุยกันไปพระเอกก็นึกขึ้นได้ว่าคู่มั่นนางเอกกลับไปก่อนแล้วเขาน่าจะเอารถไปด้วยหรือเปล่าทั้งสองคนจึงรีบออกไปดูทันทีทำให้พวกเขาต้องเดินกลับกันเองเมื่อถึงเวลาเขาก็กลายร่างปุ้งเป็นหมูน้อยอีกครั้งนางเอกจึงต้องอุ้มเขาพาเดินกลับบ้านด้วยกันวันต่อมาพระเอกมีไปประชุมกับบริษัทหงกวางเทคโนโลยีซึ่งประธานของบริษัทนี้คือผู้หญิงที่เขาเคยแอบชอบมาก่อนแต่เขาก็ไม่มีความกล้ามากพอที่จะบอกเธอในตอนนั้นหลังจากการประชุมจบลงนางเอกก็ได้รู้ว่าสถานการณ์ของบริษัทใกล้จะล่มละลายเต็มที่สำคัญพระเอกยังไม่สามารถทำงานได้เต็มที่เพราะต้องกลายร่างเป็นหมูในตอนเย็นอีกเธอจึงถามเขาว่าประธานที่เธอเจอในวันนี้คือผู้หญิงที่เขาเคยหลงรักมาก่อนใช่ไหมและแนะนำให้เขาไปลองจีบเธอดูแต่พระเอกก็ตัดสินใจไม่ไปนางเอกจึงอยากช่วยเขาจึงโน้มตัวไปจูบเขาหวังว่ามันจะช่วยแก้คำสาปให้ได้แต่กลับถูกพระเอกดุเพราะจูบจากรักแท้ไม่ใช่จะเกิดขึ้นได้อย่างปุบปับที่สำคัญเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารักแท้เป็นยังไง
จากนั้นพระเอกก็กลายร่างเป็นหมูอีกตามเคยนางเอกจึงว่าประเด็นไม่ได้อยู่ที่จูบแต่น่าจะอยู่ที่รักแท้มากกว่าหลังจากนั้นพระเอกกับนางเอกจึงตั้งใจช่วยกันตามหารักแท้รีบแก้ไขคำสาปจะได้ทำงานเต็มที่บริษัทจะได้ไม่ล้มละลายจึงเริ่มศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับรักแท้ศึกษาวิธีการออกเดทและเริ่มทำภารกิจตามหารักแท้ร่วมกันลองคบกันดูแต่เพราะต่างคนต่างไม่เคยมีความรักมาก่อนและไม่เคยออกเดทด้วยทำให้แผนการของทั้งสองคนไม่ราบรื่นเท่าไหร่แถมยังมีแต่ด่ากันกลับตลอดอีกต่อมาพระเอกเริ่มติดต่อกับนักลงทุนเพื่อหาเงินลงทุนหมุนเวียนให้กับบริษัทของเขาสามารถยืนหยัดดำเนินกิจการต่อไปได้แต่กลับไม่มีใครกล้าที่จะให้เขากู้เงินลงทุนต่อนางเอกจึงช่วยพระเอกคิดวิธีวางแผนเพื่อให้รุ่นพี่ของพระเอกยอมตกลงให้เขากู้เงินได้ทำให้บริษัทผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปได้อย่างหวุดหวิดพระเอกจึงให้ทุกคนหยุดงานครึ่งวันเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองจากนั้นเขาก็พานางเอกไปดูบ้านเพื่อให้เธอย้ายไปอยู่กับเขารวมทั้งสุยซุยเพื่อนของเธอด้วยเพราะบ้านของพวกเธอชักโครกพังทำให้น้ำรั่วท่วมบ้านจนอยู่ไม่ได้ต้องรอซ่อมอีกหลายวันรวมทั้งเวลาเขากลายร่างก็จะได้ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆและแอบหนีเมื่อกลับมาเป็นคนในตอนเช้าอีกด้วยเมื่อนางเอกย้ายมาอยู่บ้านพระเอกชีวิตเธอก็ดีขึ้นเป็นอย่างมากเพราะมีแม่บ้านคอยทำกับข้าวทำความสะอาดบ้านให้ด้วยเมื่อมีโอกาสพระเอกกับนางเอกก็ได้คุยกันอย่างตรงไปตรงมาว่าพวกเขาจะคบกันต่อไปอีกไหมพระเอกจึงถามนางเอกว่าเธอรู้สึกกับเขายังไงนางเอกก็ตอบไม่ได้เพราะเธอไม่แน่ใจส่วนพระเอกนั้นเขาบอกว่าเวลาอยู่กับเธอเขามีความสุขและรู้สึกสบายใจมากก่อนเขาจะโน้มตัวไปจุมพิษเธอหลังจากนั้นก็ปุ้งกลายร่างเป็นหมูน้อยอีกครั้งทำให้นางเอกไม่เข้าใจว่าตกลงปัญหามันอยู่ที่ตรงไหนกันแน่แม้ว่าจะพยายามแล้วก็ยังไม่สามารถแก้ไขคำสาปได้สักทีต่อมาพระเอกต้องเดินทางไปประชุมต่างเมืองเรื่องปัญหาสิทธิบัตรหลอดไฟของบริษัทเขาจึงให้นางเอกไปด้วยเพราะกลัวจะเกิดเรื่องผิดพลาดพร้อมทั้งให้เธอจองตั๋วเครื่องบิน First Class เพื่อความเป็นส่วนตัวเวลาเขากลายร่างจะได้ไม่มีคนเห็นแต่นางเอกกับจองตั๋วผิดทำให้พระเอกโมโหจนควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ที่เธอมักทำอะไรไม่ได้ดังใจเขาเท่าไหร่ทำให้เขาต้องอารมณ์เสียและหงุดหงิดอยู่เสมอในการประชุมเพื่อชี้แจงเรื่องลิขสิทธิ์ในการคิดค้นผลิตภัณฑ์ในครั้งนี้พระเอกสามารถอธิบายต่อคณะกรรมการได้อย่างดีรวมทั้งในครั้งนี้ยังมีประธานหงจากบริษัทหงกวงเข้าร่วมด้วยและเธอยังช่วยพูดให้พระเอกแก้ไขปัญหาในครั้งนี้ผ่านไปได้อย่างราบรื่นอีกต่างหากหลังกลับมาจากงานประชุมพอกลับมาถึงบ้านพระเอกพ่อกับแม่นางเอกก็มารอเธออยู่ในบ้านก่อนแล้วเพราะซุยๆเผลอหลุดปากบอกพวกท่านเรื่องนางเอกกับพระเอกไปทำให้ทั้งสองคนไม่พอใจจึงบอกให้นางเอกเลิกคบกับเขาเพราะรู้ว่าบริษัทของเขากำลังหุ้นตกที่สำคัญความจริงแล้วนางเอกยังเป็นหลานเศรษฐีมีมรดกมากถึง 2,000 ล้านอีกด้วยจึงอยากให้เธอลาออกและไม่ข้องแวะกับพระเอกอีกเพราะกลัวเขาจะมาหลอกเอาเงินเธอไปลงทุนแต่ที่ผ่านมาที่ไม่ได้บอกนางเอกให้รู้เรื่องนี้ว่าที่บ้านรวยมากก็เพราะนิสัยอย่างเธอจะขี้เกียจนอนกินนอนใช้เงินไปวันๆไม่ทำการทำงานจึงให้เธอออกมาเผชิญโลกกว้างดูแต่พอรู้ว่าเธออยู่บ้านหลังเดียวกันกับพระเอกจึงมาตามตัวกลับนางเอกจึงพยายามบอกข้อดีของพระเอกให้พ่อกับแม่รู้เพื่อจะได้มองเขาในแง่ดีแต่ถึงอย่างนั้นทั้งสองคนก็ไม่ใจอ่อนจนถึงเวลาที่พระเอกต้องกลายร่างเป็นหมูน้อยเขาจึงขอตัวออกไปก่อนนางเอกจึงบอกพ่อกับแม่ให้ทั้งสองคนสบายใจได้ว่าเธอไม่มีวันคบกับเขาแน่นอนทำให้เจ้าหมูน้อยที่แอบได้ยินทำหน้าหงอยเดินเข้าห้องไปทันทีหลังจากวันนั้นทั้งสองคนก็ต่างมึนตึงใส่กันพระเอกพยายามเว้นระยะห่างกับเธอมากขึ้นพูดกับนางเอกเฉพาะเรื่องงานเท่านั้นทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ที่สำคัญหลังจากแก้ปัญหาพิสูจน์ความโปร่งใสของการทำงานของบริษัทได้ว่าไม่ได้ผลิตสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ใครแต่อย่างใดก็ทำให้หุ้นของบริษัทกลับมามีมูลค่าสูงมากขึ้นรวมทั้งคนที่เคยหันหลังให้กันอย่างหงกวงเทคโนโลยีก็กลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้งแถมพระเอกกับประธานหงยังดูสนิทกันมากกว่าเดิมอีกทำให้นางเอกคิดว่าทานไฟเก่าระหว่างพวกเขาคงคุกกรุ่นขึ้นมาอีกครั้งแม้จะรู้สึกแปลกๆเจ็บหัวใจอยู่บ้างแต่เพราะไม่อยากให้พระเอกกลายเป็นหมูไปตลอดกาลนางเอกจึงช่วยเขาจีบประธานหงส่งดอกไม้ไปให้เธอทุกวันรวมทั้งส่งชายามบ่ายไปให้ด้วยโดยอ้างชื่อพระเอกเป็นคนส่งไปทำให้เมื่อพระเอกรู้ก็ไม่พอใจมากนางเอกจึงรู้สึกน้อยใจที่เขามองไม่เห็นความหวังดีของเธอที่มีให้เพราะเธอคิดว่าเขาไม่ได้ชอบเธอจริงๆความสัมพันธ์ของพวกเขามันเป็นการได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่ายมากกว่ามันไม่ใช่รักแท้จึงรู้สึกกลุ้มใจแต่ลึกๆในใจนั้นเธอกลับอยากเป็นรักแท้เพียงหนึ่งเดียวของเขาวันต่อมานางเอกจึงนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับซุยๆเพื่อนรักซุยๆจึงแนะนำสารพัดวิธีพิชิตใจชายให้เธอแต่ไม่ว่าจะวิธีไหนก็ไม่ได้
ผลแถมเขายังดูหมางเมินไม่สนใจเธออีกทำให้นางเอกยิ่งว้าวุ่นใจซุยๆจึงแนะนำให้นางเอกไปถามเขาดูตรงๆไปเลยดีกว่าจะได้เลิกกุ้มใจอยู่แบบนี้ว่าเขาคิดยังไงกับพรานหงส์กำลังออกเดทคบกันอยู่หรือเปล่าหลังเลิกงานนางเอกจึงไปถามเขาดูพระเอกจึงบอกว่าเป็นความลับทางธุรกิจและที่สำคัญเธอเป็นแค่ผู้ช่วยเท่านั้นเขาจึงไม่ให้ไปด้วยเพราะมีบางคำที่เขาไม่อยากให้เธอได้ยินทำให้นางเอกถึงกับทนฟังต่อไปไม่ได้และรู้สึกน้อยใจขึ้นไปอีกจึงเอาแต่ขยันทำงานเพื่อจะได้ไม่คิดฟุ้งซ่านเรื่องพระเอกอีกต่อไปและวันหนึ่งความพยายามของเธอก็ประสบผลสำเร็จเธอได้ย้ายไปอยู่ฝ่ายการตลาดกับซุยซึ่งความจริงแล้วทุกอย่างที่นางเอกทำอยู่ในสายตาของพระเอกตลอดแต่เธอแค่ไม่รู้ตัวและยังเข้าใจผิดคิดว่าเขาไม่ชอบตัวเองอีกทั้งที่เขานั้นหลงรักเธอจนงงหัวไม่ขึ้นอยู่แล้วแต่ต้องข่มใจเอาไว้รอให้งานใหญ่สำเร็จก่อนเพราะอยากพิสูจน์ตัวเองให้เธอเห็นรวมทั้งพ่อแม่ของเธอด้วยว่าเขาคู่ควรกับเธอรวมทั้งที่เขาย้ายเธอไปฝ่ายการตลาดทั้งยังขึ้นเงินเดือนให้อีกก็เพื่อเป็นของขวัญจากแฟนหนุ่มผู้คลั่งรักจากเขาอีกด้วยรวมทั้งตัวเธอเองก็ได้พิสูจน์ให้เขาเห็นว่ามีความสามารถทำแผนงานเสนอไอเดียโปรเจกต์ใหม่ได้ยอดเยี่ยมสุดๆด้านประธานหงส์หลังจากบริษัทพระเอกผ่านพ้นวิกฤตมาได้ทั้งยังมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จเติบโตไปข้างหน้าเธอก็วางแผนจะควบรวมกิจการของทั้งสองคนเข้าด้วยกันจับหัวรวบหางกินกลางตลอดตัวพระเอกจึงเริ่มอ่อยพระเอกอย่างจริงจังโดยเอางานมาบังหน้าเพื่อชวนเขาออกมาพบแต่พระเอกไม่เล่นด้วยจึงส่งข้อความเรียกนางเอกมาช่วยแต่เมื่อนางเอกไปถึงเธอก็เห็นภาพบาดตาบาดใจเข้าคิดว่าพระเอกกับประธานหงส์กำลังจูบกันจึงเสียใจรีบวิ่งกลับบ้านไปทันทีพร้อมไปดื่มเหล้าย้อมใจจนเมาไม้ก่อนจะสลบเหมือดไปแต่พระเอกเข้ามารับไว้ได้ทันด้วยความเมาเธอจะคิดว่าตัวเองคงละเมอฝันไปจึงถามว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบเธอสู้ประธานหงส์ไม่ได้ตรงไหนเขาจึงถามเธอกลับแล้วเธอล่ะชอบเขาไหมนางเอกจึงบอกว่าชอบแม้ว่าเขาจะเป็นคนหรือหมูเธอก็ชอบก่อนจะดึงตัวเขาเข้าไปจูบหลังจากนั้นเธอก็สลบไปจนกระทั่งถึงเช้าเมื่อตื่นขึ้นมาไม่พบพระเอกเธอจึงคิดว่าเรื่องเมื่อคืนเธอคงฝันไปมันไม่ใช่ความจริงในที่สุดโปรเจกต์ที่นางเอกกับซุยช่วยกันคิดค้นก็สามารถนำเข้าสู่กระบวนการผลิตได้ที่สำคัญพระเอกยังปรับเวลาการทำงานใหม่อีกต่างหากไม่พอเมื่อถึงวันเซ็นสัญญาลงนามร่วมมือการผลิตสินค้าล็อตใหม่พระเอกยังเข้าร่วมการแถลงข่าวกับประธานหงส์ในช่วงค่ำได้อีกทำให้นางเอกเข้าใจไปว่าเขาคงเจอรักแท้แล้วและคิดว่าภาพที่เธอเห็นในวันนั้นที่ประธานหงส์จูบเขาจูบนั้นคงช่วยแก้ไขคำสาปให้เขาได้ทำให้เธอรู้สึกเศร้าเสียใจสุดๆที่รักแท้ของเขาไม่ใช่เธอหลังจากจบการแถลงข่าวในวันนี้พระเอกก็ตั้งใจจะบอกเรื่องทุกอย่างให้นางเอกฟังแต่ระหว่างที่ออกมาสูดอากาศข้างนอกและหยิบมือถือขึ้นมาเพื่อถ่ายรูปบรรยากาศในค่ำคืนนี้ประธานหงส์ก็อาศัยจังหวะนั้นแย่งมือถือของเขาไปและถ่ายรูปติดมือของตัวเองที่สวมแหวนเพชรเม็ดใหญ่ซึ่งถ่ายติดคู่กับมือของพระเอกไปด้วยก่อนจะส่งรูปนั้นลงในแชทกลุ่มทำให้นางเอกเห็นและเข้าใจผิดจากนั้นประธานหงส์ก็ถามพระเอกว่าเขาชอบเธออยู่ไหมพระเอกจึงบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ผ่านมานานแล้วและตอนนี้เขาเจอคนที่รักในตัวเขาทุกอย่างที่เขาเป็นแล้วด้วยประธานหงส์จึงยิ้มหวานให้เขาก่อนจะเดินจากไปวันต่อมานางเอกยื่นใบลาออกจากบริษัทเพราะภารกิจของเธอได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้วรวมทั้งเจ็บปวดใจจึงไม่อาจทนอยู่ต่อไปได้อีกจึงเลือกที่จะจากไปทำให้พระเอกเมื่อรู้เรื่องก็ร้อนใจมากรีบตามไปห้ามเธอเอาไว้แต่ก็ไม่ทันเมื่อนางเอกไปถึงเซี่ยงไฮ้ในระหว่างที่กำลังจัดข้าวของให้เข้าที่เข้าทางจู่ๆก็มีหมูน้อยตัวหนึ่งมาเคาะประตูหน้าห้องทำให้นางเอกเข้าใจผิดคิดว่าเป็นพระเอกจึงรู้สึกตกใจมากเพราะคิดว่าเขาแก้ไขคำสาปได้แล้วแต่ทำไมถึงกลายเป็นหมูอีกหมูน้อยตัวนั้นที่ติดเครื่องอัดเสียงเอาไว้จึงบอกนางเอกว่าเธอเข้าใจพระเอกผิดเขาไม่ได้รักประธานหงส์ไม่ได้จะแต่งงานกับเธอคนเดียวที่เขารักก็คือเธอพร้อมบอกว่าอีกไม่กี่นาทีเขาก็จะกลายร่างเป็นหมูตลอดกาลแล้วเพราะวันนี้เป็นวันเกิดครบอายุ27ปีของเขาทำให้นางเอกร้อนใจมากจึงจับหมูน้อยมาจูบรัวๆแต่มันก็ไม่กลายร่างสักทีแถมยังวิ่งหนีเธอไปอีกต่างหากเธอจึงต้องรีบวิ่งตามไปจนไปถึงสนามหญ้าจากนั้นโคมไฟดวงน้อยๆหลายดวงที่พระเอกจัดเตรียมเอาไว้ก็ส่องสว่างขึ้นและเขาก็เดินออกมาพร้อมอธิบายเรื่องทุกอย่างให้นางเอกฟังว่าเขาเรื่องก่อนหน้านี้ทุกอย่างเกี่ยวกับเขาและประธานหงส์ล้วนไม่ใช่ความจริงแหวนเพชรนั้นเธอซื้อมันด้วยตัวเองทั้งยังเป็นคนจ้างคนเขียนข่าวเรื่องงานมั่นอีกที่สำคัญเขายังไม่เคยจูบกับประธานหงส์ด้วยที่นางเอกเห็นในวันนั้นเธอเข้าใจผิดและเห็นไม่หมดพร้อมบอกเธอว่าคนที่มอบจูบแห่งรักแท้ให้เขาก็คือเธอแต่เพราะเธอเมาจึงจำไม่ได้และช่วงที่ผ่านมาที่เธอไม่ค่อยได้เจอก็เพราะเขาพยายามทำให้บริษัท
ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆฟื้นตัวขึ้นมาได้อีกครั้งเพราะอยากพิสูจน์ตัวเองให้เธอเห็นและอยากจะทำงานร่วมกันกับเธอไปทุกๆวันทำให้นางเอกงอนที่เขาเอาแต่คิดเรื่องงานพระเอกจึงดึงเธอเข้ามาจูบเพื่อไถ่โทษที่เขาทำให้เธอเข้าใจผิดและเสียใจเรื่องราวของบอสหมู่น้อยกับเลขาจอมจุ้นก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะจบบริบูรณ์